วัสดีจ้าพี่น้องถึงค้าไล่ให้จุ๋มมาเลาะหาเห็ดอีกแล้วได้แน่เลยก็ยายจุ๋มบ่ได้ทายให้จุ๋มวันสิบ่มีเก็บหมองละนิดละหน่อยก็เลยบ่ได้ทายบ้านนี้มาเห็ดเห็ดผึ่งงามผึ่งค้าไล่ดอกกำลังงามๆก็เลยทายดอกอ้วนได้ร้ายเติบเลยพี่น้องดอกน้องก็จะเป็นเห็ดขี้เทาอยู่ว่ามันสลังงากดอกที่เพราะว่ามันเกิดมีเกลียขาวๆไปเนี่ยเขาเอื่นเห็ดขี้เทาพี่น้องมันกินได้อยู่เดี๋ยวน้องพี่น้องให้ถึงโอ้ยยังกินขาเบิดได้อยู่หมักมวยกำลังสุกเดี๋ยวน้องพี่น้องให้เขาไข่ให้ฝังต้นต่อก็มีดอกเดียวพี่น้องผลไม้ปลาผลไม้ปลาคือจังแบบอะไรนะคือบักละมุดเฮ้ยพ่อแมนคือบักมังคุดมันได้ถึงสิบมันสมนี่มันหวานอมเปรี้ยวอมหวานผลไม้ปลาเห็ดขาวพี่น้องเห็ดขาวกำลังบานกำลังบานกำลังบานแต่ยังกินได้อยู่ยังอ่อนอยู่กำลังพอดีแกงเห็ดค้อนขาว
อกกำลังหน่อยๆเลยโอ้อยู่ทางใต้พี่ก็หลายพี่น้องเมืองผลห้างานห้าได้แกงอยู่ได้เฮ็ดขอนขาวไปพร้อมได้แกงนึงแล้วล่ะยายจุ๋มสิพ่อละบาทนี่ขอบคุณนะจ๊ะเด้อเพื่อนๆติดตามที่รับชมขอบคุณทุกซับสไครต์ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ๊ะเด้อขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมเด้อจ๊ะเด้อเขียนคอมเมนต์ไว้ได้ยายจุ๋มกลับไปหาเด้อจ๊ะเด้อเพื่อนๆเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ